นิทานไทยบ้านตอนตำนานข้าวทองคำกับบ่อน้ำลับใต้กอไผ่เพราะความไว้ใจคือใบเบิกทางของคนชั่วสุดท้ายพี่ชายแท้ๆกลับฉีกหัวใจน้องด้วยโฉนดที่ดินใบเดียวแต่นึกไม่ถึงว่าไอ้โง่ที่คนทั้งหมู่บ้านหัวเราะเยาะกลับซ่อนความลับบางอย่างไว้ใต้กอไผ่เก่าความลับที่จะทำให้คนทรยศต้องคลานเขาเข้ามากราบกรานเพื่อขอแลกชีวิตด้วยข้าวเพียงจานเดียวท่ามกลางแดดจ้าของทุ่งนาบ้านคลองยางกลิ่นไอดินร้อนระอุโชยเข้าจมูกสลับกับกลิ่นควันจากมวลยาเส้นที่สมศักดิ์พี่ชายแท้ๆพุ่นออกมาอย่างใจเย็นมือที่หนากว่าของสมศักดิ์วางแมะลงบนไหล่ผอมบางของน้องชายที่สั่นเทาด้วยความตื่นเต้นไอ้ชายมึงดูผืนนาดิสิบรรพบุรุษเราสร้างมาแต่มึงลำพังตัวคนเดียวจะไปทำอะไรไหววะหลังมึงจะหักเอาเสียก่อนเอาโฉนดใบนี้มาให้พี่จะเอาไปวางเป็นประกันกู้เงินเท่าแก่มาซื้อควายเหล็กซื้อปุ๋ยดีๆมาลงนาเราทีนี้มึงก็นั่งกินนอนกินรอรับส่วนแบ่งก็พอเชื่อพี่สิพี่ไม่ทิ้งมึงหรอกสมชายเงยหน้าขึ้นดวงตาซื่อจนดูเขลาของเขามีน้ำตาคลอเบาๆเขามองดูรอยยิ้มของพี่ชายและจำเนียนพี่สะใภ้ที่ยืนกอดอกยิ้มกริ่มอยู่ข้างๆแสงแดดสะท้อนใบหน้าซีดเสียวของสมชายที่ผอมแห้งจนเห็นซี่โครงผ่านเสื้อป่านเก่าๆเขาพยักหน้าช้าๆก่อนจะยื่นซองผดิบที่ห่อโฉนดที่ดิน20 ไร่มรดกชิ้นเดียวในชีวิตให้พี่ชายไปโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการยื่นลมหายใจตัวเองให้คนอื่นตัดทิ้ง1 เดือนผ่านไปกลิ่นปุ๋ยที่หวังไว้ไม่มีเพียงกลิ่นเหล้าขาวที่โชยมาจากบ้านไม้สักหลังใหญ่ของสมศักดิ์สมชายเดินเท้าเปล่าผ่านลานวัดเสียงชาวบ้านคุยกันเซ็งแซ่แว่วเข้าหูทุกสายตาที่มองมามันไม่ได้มีความสงสารแต่มันเต็มไปด้วยความสมเพชและรอยยิ้มเยาะเย้ยแผ่นหลังที่โก่งงอของสมชายถูกสายตาเหล่านั้นทิ่มแทงจนแทบจะเดินต่อไม่ไหวเฮ้ยไอ้ชายโฉนดมึงน่ะตอนนี้ไปอยู่ในมือคนกรุงเทพแล้วรู้ตัวหรือเปล่าพี่ชายมึงน่ะเขาถอยรถถีบใหม่ใส่ทองเส้นเท่าโซ่ส่วนมึงวันนี้มีข้าวสารกรอกหม้อหรือยังวะโถ่เอ้ยพ่อแม่มันคงเสียใจตายเกิดมาโง่ดักดานให้เขาหลอกง่ายๆเสียดายที่นาดีๆชิบหายสมชายไม่ได้โต้ตอบมือเขากำสายคาดกางเกงแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดเขาเดินก้มหน้ามองเพียงรอยตีนบนดินฝุ่นกลิ่นฉุนของขี้ควายและควันไฟจากการเผาป่าข้างทางทำให้เขาแสบจมูกไปหมดความจริงที่แสนขมขื่นพุ่งชนกลางอกพี่ชายของเขาขายนาทิ้งไปหมดแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงที่ดินตาบอดหลังป่าไผ่แค่5 ไร่ที่ทำอะไรไม่ได้เลยความหิวขยายตัวอยู่ในท้องของสมชายเหมือนเปลวไฟที่เผาไหม้อย่างช้าๆในห้องครัวเล็กๆที่ฝาขัดแตะพังพินาศเขานั่งจ้องถ้วยตราไก่ที่มีเพียงข้าวต้มเละๆจนกลายเป็นน้ำใสๆเติมเกลือเพียงหยิบมือรสเค็มปร้าบาดลิ้นคืนคอเขาตักข้าวเข้าปากด้วยมือที่สั่นเทาน้ำตา1 หยดร่วงลงไปในถ้วยข้าวต้มจนเกิดแรงกระเพื่อมเล็กๆพ่อครับแม่ครับชายมันโง่จริงๆอย่างที่เขาว่าใช่ไหมพี่ศักดิ์เขาทำชายได้ลงคอเขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองเห็นผืนนา20 ไร่ไกลๆที่บัดนี้มีคนงานของเศรษฐีใหม่กำลังขมักเขม้นทำงานสมชายสูดลมหายใจลึกกลิ่นอับชื้นในกระท่อมตัดกับกลิ่นความสดชื่นของทุ่งนาที่เขาไม่มีสิทธิ์ครอบครองอีกต่อไปเขายิบจอดเก่าที่สนิมเครอะขึ้นมาพาดบ่าพรุ่งนี้เขาต้องไปรับจ้างไถนาให้คนอื่นแลกกับเงินเพียงวันละ3 บาทเพื่อประทังลมหายใจที่ไร้ความหมายนี้ไปวันๆท่ามกลางความมืดมิดของชีวิตสมชายเดินกระพลกกระเพลกไปที่วัดเก่าริมคลองเสียงระฆังทำวัดเย็นดังกังวานลึกเข้าไปในหัวใจกลิ่นดอกลีลาวดีร่วงหล่นบนพื้นดินทรายทำให้เขารู้สึกสงบลงอย่างประหลาดเขาเข้าไปกราบพระอาจารย์มั่นพระแก่ๆที่ดวงตาเป็นประกายด้วยความเมตตา
ในมือของสมชายมีเหรียญสลึงที่เขาอุตส่าห์เก็บออมจากการอดมื้อกินมื้อสมชายเอ๋ยที่ดินเขาเอาไปได้แต่หยาดเหงื่อกับวิชาใครเขาก็เอาไปไม่ได้หรอกมึงตามกูมานี่พระอาจารย์เดินนำเข้าไปหลังกุฏิไม้เก่าๆที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ท่านหยิบห่อผ้าสีเหลืองซีดออกมาภายในมีเมล็ดข้าวสีเหลืองอารามดังทองคำมันดูสมบูรณ์ผิดกับเมล็ดข้าวทั่วไปสมชายเอื้อมมือไปสัมผัสเมล็ดข้าวเหล่านั้นเย็นและเรียบลื่นนี่คือพันธุ์เหลืองทองมันทนแดดทนแล้งแต่อย่าปลูกแบบคนอื่นเขามึงเห็นต้นไผ่เก่าหลังที่นา5 ไร่ของมึงไหมใต้รากมันมีตาน้ำลึกซ่อนอยู่ขุดลงไปให้ถึงใจแผ่นดินแล้วมึงจะรอดเสียงจอบกระทบดินแข็งดังฉึกฉึกสม่ำเสมอท่ามกลางความเงียบสงัดของยามค่ำคืนสมชายไม่ได้นอนมา2 คืนแล้วเหงื่อไหลซึมเข้าตาจนแสบไปหมดแต่เขากลับไม่หยุดมือความเจ็บปวดที่มือจนพองและแตกจนเลือดซึมออกมากลายเป็นพลังขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียวกลิ่นดินแห้งๆเริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นดินชื้นความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในทุกเซนติเมตรที่เขาขุดลึกลงไปอีกนิดเดียวต้องถึงกูจะตายตรงนี้ไม่ได้จู่ๆปลายจอบก็สัมผัสกับความนุ่มและเย็นเยียบเสียงจ้วบของดินเลนทำให้ใจเขาสั่นรัวเขาทิ้งจอบแล้วใช้มือเปล่าๆตะกุยดินเลนขึ้นมาน้ำสีขุ่นๆค่อยๆซึมออกมาจากก้นบ่อเล็กๆใต้โคนต้นไผ่ใหญ่สมชายซบหน้าลงกับดินเปียกกลิ่นน้ำบาดาลที่สะอาดและบริสุทธิ์โชยเข้าจมูกเขาหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังชายที่คนทั้งหมู่บ้านเรียกว่าไอ้โง่แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าทุ่งนาบ้านคลองยางยังคงเงียบสงัดมีเพียงเสียงนกกระปูดร้องก้องกังวานสมชายประคองห่อผ้าสีเหลืองซีดที่บรรจุเมล็ดข้าวพันเหลืองทองราวกับประคองชีวิตของตัวเองเขาเดินลงไปในนา5 ไร่ที่แตกระแหงจนดินแยกเป็นร่องลึกมือที่หยาบกร้านและมีแผลพองจากการขุดดินค่อยๆหยอดเมล็ดข้าวลงไปในรอยแยกนั้นทีละเมล็ดอย่างตั้งใจโตนะโตขึ้นมาให้ได้นะลูกพ่ออย่าให้ใครเขาดูถูกเราได้อีกเขากลับไปที่บ่อน้ำลับใต้กอไผ่กลิ่นชื้นของดินเลนและน้ำใสๆที่ขังอยู่ก้นบ่อช่างหอมชื่นใจสมชายใช้ถังไม้เก่าๆตักน้ำขึ้นมาทีละถังแล้วหาบไปรดบนหลุมที่เขาหยอดไว้ระยะทางจากบ่อไปยังนาอาจไม่ไกลนักสำหรับคนอื่นแต่สำหรับคนที่กินเพียงข้าวต้มละลายน้ำมาหลายวันทุกก้าวที่เดินคือการต่อสู้กับความหน้ามืดผะอืดผะอมเขาไม่ได้ใช้ควายไถเพราะเขาไม่มีเงินเช่าเขาใช้เพียงแรงกายและหัวใจที่ถูกเหยียบย่ำมาเป็นเชื้อเพลิงเดือน5ผ่านไปเดือน6ผ่านไปท้องฟ้ากลับแห้งแล้งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนกลิ่นไอความร้อนระอุจากพื้นดินลอยขึ้นมาจนตาพร่ามัวเมฆฝนที่เคยตั้งเขากลับถูกลมพัดปลิวหายไปราวกับแกล้งคนยากชาวบ้านต่างพากันแหงนมองฟ้าด้วยแววตาสิ้นหวังข้าวในนา20 ไร่ของสมศักดิ์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลไหม้และเหี่ยวเฉาลงต่อหน้าต่อตาโว้ยเทวดาแกล้งกันชัดๆปุ๋ยฝรั่งที่กูซื้อมาแพงๆมันจะกลายเป็นยาพิษฆ่าข้าวหมดแล้วจำเนียนมึงดูสิน้ำในคลองแห้งขอดจนกุ้งยังอยู่ไม่ได้แล้วเราจะเอาอะไรกินจำเนียนพี่สะใภ้หน้าซีดเผือดยืนกอดอกมองดูทุ่งนาที่กว้างใหญ่แต่กำลังจะกลายเป็นสุสานข้าวกลิ่นต้นข้าวที่แห้งตายมันเหม็นเขียวสลับกับกลิ่นฝุ่นควันต่างจากนา5 ไร่หลังกอไผ่ของสมชายที่ไม่มีใครสนใจที่นั่นต้นข้าวสีเขียวขจีเริ่มชูคอขึ้นรับแสงแดดอย่างประหลาดสมชายยังคงก้มหน้าก้มตาตักน้ำจากบ่อน้ำลับมารดนาของเขาอย่างเงียบเชียบราวกับเขาอยู่ในโลกอีกใบที่ความแล้งเอื้อมไม่ถึงแม้จะเหนื่อยล้าจากการทำนาตัวเองแต่สมชายยังต้องไปรับจ้างไถนาให้คนอื่นเพื่อแลกเงิน3 บาท
มาซื้อเกลือและพริกแห้ง กลิ่นสาบควายและกลิ่นโคลนเหม็นอับติดตัวเขาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง วันนี้เขาเดินผ่านกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้านที่นั่งกินเหล้าขาวอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ เฮ้ย ไอ้ชาย มึงจะขยันไปทำไมวะ ข้าวในนาคนอื่นเขายังตายเรียบ แล้วนาโง่ๆของมึงที่อยู่หลังป่าไผ่นั่นน่ะ มันจะไม่เหลือแต่ซากเหรอวะ เสียแรงเปล่าๆวะไอ้โง่ ผมแค่อยากลองดูครับนะ ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายเพราะมือผมทำเต็มที่แล้ว สมชายเดินเลี่ยงออกมา เขาไม่โกรธ แต่เขารู้สึกถึงความเย็นวาบในหัวใจ เขารู้ดีว่าน้ำในบ่อลับของเขาเริ่มลดระดับลงเช่นกัน มือที่จับคันไถสั่นระริก แรงกดดันจากคนทั้งหมู่บ้านเหมือนก้อนหินหนักๆที่ทับบนบ่า แต่เมื่อเขานึกถึงรสชาติของข้าวต้มเกลือและความเย็นของน้ำในบ่อลับ เขาก็สูดหายใจลึก กลิ่นมวลยาเส้นจากกลุ่มคนเหล่านั้นจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นดินเปียกที่เขาทนุถนอมไว้ในใจ เข้าสู่เดือน 8 ปาฏิหาริย์เริ่มปรากฏให้เห็นท่ามกลางความสิ้นหวังของหมู่บ้านคลองยาง ข้าวพันเหลืองทองในนา5 ไร่ของสมชายเริ่มออกรวง กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายใบเตยสลับกับกลิ่นแดดโชยมาจากที่นาเล็กๆเห็นนั้น รวงข้าวไม่ได้มีสีเขียวซีดเหมือนข้าวทั่วไป แต่มันกลับมีสีเหลืองนวลประกายทองตั้งแต่ยังไม่แก่จัด ขนาดของเมล็ดมันใหญ่และอิ่มเอิบจนกิ่งรวงโน้มลงดิน สวยเหลือเกิน พวกเจ้าเก่งมากที่ทนแดดมาได้ขนาดนี้ เขานั่งลงข้างๆคันนา สัมผัสถึงลมที่พัดผ่านต้นข้าวเกิดเสียงซ่าๆคล้ายเสียงปรบมือชื่นชม สมชายหยิบกระบอกน้ำที่ใส่น้ำจากบ่อลับขึ้นมาดื่ม รสชาติของน้ำที่ซึมซับแร่ธาตุจากใต้กอไผ่โบราณมันหวานล้ำยิ่งกว่าน้ำตาลสด เขาเริ่มเห็นรอยยิ้มของตัวเองสะท้อนอยู่ในน้ำกลางกระบอก ความอ่อนแอที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความภูมิใจที่ค่อยๆผลิบานพร้อมกับรวงข้าวเหล่านี้ ความสำเร็จมักมาพร้อมกับศัตรูที่มองไม่เห็น กลิ่นหอมของข้าวพันธุ์ดีดึงดูดสายตาของผู้คนมากกว่าที่สมชายคิด คืนหนึ่งแสงตะเกียงวับแวมเคลื่อนไหวอยู่ชายป่าไผ่ สมชายนอนอยู่ในกระท่อมด้วยความรู้สึกสังหรณ์ใจ เสียงฝีเท้าเหยียบกิ่งไม้แห้งกรอบแกรบดังขึ้นใกล้บ่อน้ำลับของเขา หัวใจเขากระตุกวูบ ใครนะ ใครมาทำอะไรที่นี่ เขาลุกขึ้นคว้าพระเก่าๆออกมาซุ่มดูหลังพุ่มไม้ แสงจันทร์สาดส่องให้เห็นเงาตะคุ่มของชาย2 คนกำลังใช้ถังตักน้ำจากบ่อลับของเขาไปรดที่นาใกล้เคียง เมื่อเงาหน้ากระทบแสงจันทร์สมชายแทบจะล้มทั้งยืน นั่นคือสมศักดิ์พี่ชายของเขาเองและไอ้หวังลูกน้องคนสนิท กลิ่นเหล้าขาวและกลิ่นสาบเหงื่อของคนทรยศโชยมาตามลม ความขมขื่นแล่นขึ้นมาจุกที่คอหอย ความโกรธและความเสียใจตีกันจนหน้าเขาร้อนเผา เสียงฝีเท้าของสมศักดิ์และลูกน้องที่ย่ำผ่านใบไผ่แห้งดังกรอบแกรบบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของสมชายที่แอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มหนามกลิ่นเหงื่อเปรี้ยวๆและกลิ่นเหล้าขาวราคาถูกที่โชยมาจากพี่ชายแท้ๆทำให้สมชายรู้สึกผะอึดผะอมอย่างบอกไม่ถูก เขามองเห็นพี่ชายใช้ถังไม้จ้วงตักน้ำในบ่อลับของเขาอย่างตะกละตะกราม น้ำที่เขาเฝ้าถนอมมาตลอดฤดูแล้งถูกสาดทิ้งสาดขว้างเพียงเพื่อความต้องการเอาชนะธรรมชาติ ตักเข้าไปไอ้หวัง น้ำในบ่อนี้มันแปลกนัก รสตรงไหนเขียวตรงนั้น มิน่าล่ะ ไอ้ชายมันถึงได้น่าชื่นตาบานนัก ที่แท้มันซ่อนของดีไว้คนเดียว ไอ้พ่อน้องเวนมีน้ำดีๆไม่ยอมบอกพี่บอกเชื้อ สมชายกำด้ามพร้าในมือแน่นจนสั่นสะท้าน น้ำตาอุ่นๆหยดลงบนหลังมือที่สากระคาย เขาอยากจะพุ่งออกไปตะโกนถามว่า พี่ทำแบบนี้กับผมได้ยังไง
แต่ขามันกลับแข็งทื่อกลิ่นดินชื้นที่เคยทำให้เขาสบายใจบัดนี้กลับเหม็นคาวคละคลุ้งไปด้วยความโลภของมนุษย์สมชายหลับตาลงนึกถึงคำของพระอาจารย์ที่ว่าความอดทนคือตบะอันยิ่งใหญ่เขาปล่อยให้เงาของพี่ชายเลือนหายไปในความมืดพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายเป็นครั้งที่สอง เช้าวันรุ่งขึ้นกลิ่นไหม้ของฟางข้าวที่ถูกแดดเผาจนเกรียมโชยไปทั่วหมู่บ้านแต่ที่นา5 ไร่ของสมชายกลับกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนรวงข้าวพันเหลืองทองเริ่มชูคออวดความสมบูรณ์จนชาวบ้านเริ่มพากันมามุงดูด้วยความสงสัยเสียงซุบซิบดังระงมเหมือนพึ่งแตกรังสมศักดิ์เดินนำหน้ากลุ่มชาวบ้านมาด้วยท่าทางจองหองใบหน้าแดงก่ำจากการดื่มเหล้าค้างคืนพวกมึงดูมันไว้ไอ้ชายมันไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกมันซ่อนบ่อน้ำเทวดาไว้หลังป่าไผ่นั่นมันแอบขุดเก็บไว้กินคนเดียวปล่อยให้พวกเราอดตายเมล็ดข้าวที่มันปลูกก็คงขโมยมาจากวัดแน่ๆคนแบบนี้มันคบไม่ได้สมชายยืนนิ่งอยู่กลางวงล้อมแสงแดดเผาผิวจนแสบแดงแต่เขากลับรู้สึกหนาวสั่นสายตาของชาวบ้านเปลี่ยนจากความเยาะเย้ยเป็นความโกรธแค้นกลิ่นฝุ่นตลบอบอวนเมื่อชาวบ้านพากันเดินรุดไปยังป่าไผ่ตามที่สมศักดิ์ชี้โพรงสมชายทำได้เคียงมองดูความลับที่เขาเฝ้าปกป้องถูกเหยียบย่ำด้วยฝีเท้าของคนที่เขาเรียกว่าพี่ชายความขมขื่นแล่นขึ้นมาจุกอกจนเขาต้องเบือนหน้าหนีความโกลาหลเกิดขึ้นที่โคนต้นไผ่เก่ากลิ่นโคลนตมถูกขุดคุ้ยจนคลุ้งไปทั่วชาวบ้านแย่งกันตักน้ำที่เหลืออยู่ก้นบ่อจนกลายเป็นดินเลนสีดำสมศักดิ์หัวเราะร่าอย่างผู้ชนะขณะที่คนอื่นพยายามจะขยายบ่อให้กว้างขึ้นแต่ยิ่งขุดน้ำกลับยิ่งแห้งหายไปในดินอย่างน่าประหลาดเสียงจอบกระทบรากไผ่ดังเคร่งเคร่งเหมือนเสียงหัวใจของสมชายที่ถูกทำลายเฮ้ยทำไมน้ำมันหายไปหมดแล้ววะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยไอ้ซักมึงหลอกพวกกูมาขุดขี้โคลนหรือไงสมชายเดินเข้ามาที่ขอบบ่ออย่างช้าๆเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความพิโรธของดินแววตาของเขาที่เคยดูโง่เง่าบัดนี้กลับนิ่งสงบจนน่ากลัวเขาไม่ได้โกรธที่คนขโมยน้ำแต่เขาเสียใจที่ความละโมบกำลังทำลายตาน้ำที่พระอาจารย์เคยบอกไว้ลมร้อนพัดผ่านกอไผ่เกิดเสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงคร่ำครวญสมศักดิ์หน้าเสียเมื่อเห็นน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าปกคลุมแทนที่เสียงเฮฮาสมชายไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเขาหันหลังกลับเดินไปที่นา5 ไร่ของเขากลิ่นหอมของรวงข้าวที่สุกปลั่งโชยมาปะทะจมูกเหมือนจะช่วยปลอบประโลมใจเขาหยิบเคียวเก่าๆขึ้นมาลับกับหินเสียงหินลับมีดดังฉับฉับเป็นจังหวะสม่ำเสมอท่ามกลางความเงียบของทุ่งนาชาวบ้านบางคนเริ่มเดินตามเข้ามาด้วยความละอายใจที่หลงเชื่อสมศักดิ์จนไปทำลายแหล่งน้ำเดียวที่เหลืออยู่น้ำน่ะถ้าแย่งกันกินมันก็หมดแต่ถ้าช่วยกันถนอมมันก็พอเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านพี่ศักดิ์ขายนาไป20 ไร่เพื่อเงินใบไม่กี่ใบแต่เงินน่ะมันกินไม่ได้หรอกนะพี่ตอนนี้ข้าวในนาพี่ตายหมดแล้วพี่จะเอาทองไปแลกข้าวที่ไหนกินสมศักดิ์ยืนตัวสั่นเท้าเปล่าของเขาเหยียบลงบนดินร้อนๆจนพองกลิ่นความล้มเหลวเริ่มโชยมาจากทุ่งนา20 ไร่ของเขาที่เหลือแต่ตอสั่งสีน้ำตาลความเงียบของสมชายในตอนนี้ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงตะโกนใดๆแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบรวงข้าวสีทองจนเกิดแสงระยิบระยับราวกับจะบอกว่าความจริงใจและความเพียรเท่านั้นที่จะอยู่รอดในฤดูแล้งนี้ได้คืนนั้นลมพัดแรงขึ้นกลิ่นฝนที่โชยมาจากที่ไกลๆเริ่มทำให้นึกถึงความหวังแต่สำหรับสมชายความหวังไม่ได้อยู่ที่ฝนแต่อยู่ที่ความเพียรของเขาเองเขานั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้ากระท่อมสัมผัสความสากของข้าวเปลือกเหลืองทองในมือรสสัมผัสของมันแน่นและเต็มไปด้วยพละกำลังเสียงแมลงกลางคืนร้องระงมสลับกับเสียงสะอื้นให้เบาๆจากบ้านหลังใหญ่ของสมศักดิ์ที่อยู่ไกลออกไปพี่ศักดิ์เราจะทำยังไงกันดี
เงินที่ได้จากการขายนา เราก็ใช้จนเกือบหมดแล้ว ข้าวในนาก็ไม่มีให้กินสักเม็ด พรุ่งนี้ไอ้ชายมันจะเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่ เราจะไม่อดตายกันเหรอ สมชายหลับตาลง กลิ่นควันไฟจางๆจากเตาฟืนทำให้เขานึกถึงความหิวโหยที่เขาเคยผ่านมา เขาไม่ได้รู้สึกสะใจ แต่เขารู้สึกถึงสัจธรรมของชีวิตที่ว่า ใครปลูกอะไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น ลมหนาวเริ่มพัดมาเยือนแทนที่ลมร้อน ผิวหนังของเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไอ้หนุ่มนาโง่ๆคนนี้ไม่ได้โง่อย่างที่ใครคิด แสงอาทิตย์ยามเช้าทอแสงสีส้มสว่างจ้าไปทั่วทุ่งนาบ้านคลองยาง กลิ่นฟางข้าวที่ถูกเคี่ยวคมๆกรีดดังแควกแควกช่างเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดในชีวิตของสมชาย เขาไม่ได้จ้างใครเกี่ยว แต่เขาก้มลงใช้หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินด้วยตัวเองทีละกอ รวงข้าวพันเหลืองทองนั้นหนักอึ้งจนข้อมือเขาล้า แต่มันเป็นความล้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุข หยดเหงื่อที่ไหลเข้าตาจนแสบกลับรดลงบนดินที่เขาปลูกปั้นมากับมือ รวงนี้เพื่อพ่อ รวงนี้เพื่อแม่ และรวงนี้เพื่อลมหายใจของผมเอง เขาสัมผัสได้ถึงความสากของใบข้าวที่บาดแขนจนเป็นรอยแดง แต่มันไม่ได้เจ็บปวดเลยสักนิด กลิ่นหอมสะอาดของข้าวใหม่โชยขึ้นมาปะทะจมูกทุกครั้งที่เขามัดรวงข้าวเข้าด้วยกัน ชาวบ้านที่เคยหัวเราะเยาะบัดนี้กลับมายืนเกาะคันนาดูอย่างเงียบๆ สายตาของพวกเขาจดจ้องไปที่เมล็ดยาวเรียวสีทองอารามที่หาไม่ได้จากนาไหนในสุพรรณบุรีปีนี้ เสียงล้อเกวียนดังเอียดอาร์ตใกล้เข้ามา กลิ่นฝุ่นตลบอบอวนเมื่อรถยนต์จี๊ปคันโตของเท่าแก่หงพ่อค้าข้าวรายใหญ่ขับเข้ามาจอดริมทางนาของสมชาย เท่าแก่ลงจากรถด้วยชุดผ้าป่านสีขาวสะอาดตา เขาหยิบแว่นขยายขึ้นมาส่องดูเมล็ดข้าวในมือของสมชายอย่างพินิจพิเคราะห์ กลิ่นน้ำหอมฝรั่งจากตัวเท่าแก่ตัดกับกลิ่นโคลนสาบควายในทุ่งนาอย่างสิ้นเชิง ไอ้หนุ่มข้าวนี่มึงปลูกเองเหรอเมล็ดมันสวยกว่าข้าวหอมมะลิที่ข้าเคยเห็นซะอีก กลิ่นหอมเหมือนน้ำนมข้าวยามเช้าข้าให้ราคามึงเลยกิโลละ2 บาทมึงจะขายให้ข้าทั้งหมดนี่เลยไหมชาวบ้านถึงกับร้องอุ๊ยออกมาพร้อมกันกิโลละ2 บาทในยุคที่ข้าวราคาไม่ถึงบาทราคานี้มันคือทองคำชัดๆสมชายไม่ได้รีบร้อนตอบเขาหยิบน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมาจิบช้าๆรสชาติเย็นฉ่ำของน้ำจากบ่อลับยังคงคอยเตือนใจเขาเสมอว่าความสำเร็จนี้มาจากความอดทนไม่ใช่ความโลภ ห่างออกไปไม่กี่เมตร สมศักดิ์ยืนเกาะรั้วบ้านไม้สักหลังใหญ่ของเขา แววตาของเขาแห้งแล้งไม่ต่างจากที่นา20 ไร่ที่เขายกให้คนอื่นไป กลิ่นอับชื้นจากในบ้านที่ขาดการดูแล และกลิ่นสุราที่เหม็นบูดโชยออกมาจากเสื้อผ้าของเขา เขามองเห็นรถบรรทุกของเท่าแก่หงกำลังขนกระสอบข้าวจากนาของสมชายขึ้นรถไปทีละใบ ทีละใบ เงินธนบัตรใบละ100 ปึกใหญ่ถูกส่งใส่มือของน้องชายที่เขาเคยด่าว่าโง่ นั่นมันควรจะเป็นของกู ถ้ากูไม่ขายนาผืนนั้นไป ถ้ากูไม่หลอกเอาโฉนดมันมา จำเนียนพี่สะใภ้เดินออกมาข้างหลัง เธอมิได้สวมสร้อยทองเส้นโตอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าที่เคยพอกแป้งขาวบัดนี้ทรุดโทรมและเต็มไปด้วยคราบน้ำตากลิ่นควันไฟจากครัวที่ไม่มีข้าวจะหุงมันช่างบีบคั้นหัวใจคนทั้งคู่ ความร่ำรวยที่ได้มาจากการโกงน้องชายมันอันตรธานหายไปเร็วเหมือนหมอกยามเช้าเหลือเพียงความหิวโหยที่กำลังเริ่มคืบคลานเข้ามาตะวันบ่ายคล้อยกลิ่นกับข้าวที่สมชายหุงหอมฟุ้งไปถึงบ้านสมศักดิ์ข้าวใหม่หอมนุ่มกับปลาช่อนนาเผาเกลือกลิ่นนั้นเหมือนใบมีดที่กรีดท้องของคนที่ไม่ได้กินอะไรตกถึงท้องมาทั้งวันสมศักดิ์มองดูจำเนียนที่นั่งร้องไห้กุมท้องอยู่บนพื้นกระดานความทะนงตนที่มีมาทั้งชีวิตเริ่มพังทลายลงเหมือนตะลิ่งถูกน้ำกัดเซาะเขาสูดลมหายใจลึกกลิ่นฝุ่นในคอทำให้เขาสะอึกกูจะไปหามันกูต้องอยู่ให้รอดเขาค่อยๆก้าวเท้าออกจากบ้านที่เขาแสนภูมิใจ
ก้าวแต่ละก้าวช่างหนักอึ้งเหมือนมีโซ่ตรวนผูกไว้ที่ข้อเท้า สมศักดิ์เดินผ่านชาวบ้านที่เคยร่วมหัวเราะกับเขา บัดนี้คนเหล่านั้นกลับเบือนหน้าหนี กลิ่นความล้มเหลวมันรุนแรงจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เขาเดินตรงไปที่กระท่อมหลังเล็กของสมชายที่ซึ่งความมั่งคั่งที่แท้จริงกำลังรอคอยอยู่ สมชายนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เขามองเห็นเงาของพี่ชายที่เดินเข้ามาหาอย่างช้าๆกลิ่นไอแดดยามเย็นโชยมาพร้อมกับร่างที่สู้ผอมของสมศักดิ์เมื่อมาถึงหน้าแคร่สมศักดิ์หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เข่าทั้งสองข้างจะทรุดลงกระแทกพื้นดินดังปึกดินที่เขาเคยเหยียบย่ำด้วยความละโมบบัดนี้กลับเป็นที่รองรับร่างกายที่พ่ายแพ้ของเขา ไอ้ชาย พี่ผิดไปแล้ว พี่มันเลวเองที่หลอกเอาโฉนดมึงไป พี่ไม่มีข้าวเหลือเลยแม้แต่เมล็ดเดียว จำเนียนมันก็จะอดตายแล้ว มึงช่วยพี่สักครั้งได้ไหม ขายข้าวให้พี่เถอะ พี่จะกราบเท้าเรียกมึงว่าพี่ก็ได้ สมชายจ้องมองลงไปที่กระหม่อมของพี่ชาย แววตาของเขาไม่ได้มีความสะใจ แต่มีความนิ่งสงบอย่างน่าประหลาด กลิ่นข้าวสุกที่หอมกรุ่นลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศ สมชายยื่นมือที่สากและกร้านแดดออกไปช้าๆ ไม่ใช่เพื่อผลักไส แต่เพื่อหยิบขันน้ำยื่นให้พี่ชายที่กำลังขาดใจตายเพราะความผิดของตัวเอง สมชายมองดูพี่ชายที่ตัวสั่นเทาอยู่แทบเท้ากลิ่นคาวเลือดจางๆจากเข่าที่ถลอกของสมศักดิ์โชยมาปะทะจมูกสมชายไม่ได้ลุกหนีเขาเอื้อมมือไปหยิบจานสังกะสีที่มีข้าวสวยร้อนๆควันฉุยพุ่งขึ้นมาเป็นสายกลิ่นหอมละมุนของพันเหลืองทองกระจายไปทั่วบริเวณนั้นจนสมศักดิ์ลอบกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอกินซะพี่ข้าวเม็ดนี้มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อของผมไม่ใช่เงินที่พี่โกงไปพี่บอกว่าพี่ผิดที่ตรงไหนล่ะผิดที่หลอกเอาโฉนดไปหรือผิดที่ตอนนี้พี่ไม่มีอะไรจะกินสมศักดิ์ประคองจานข้าวด้วยมือที่สั่นระริกเขาโกยข้าวเข้าปากทั้งที่มันยังร้อนจัดจนหลวกลิ้นรสสัมผัสที่นุ่มนวลและหวานล้ำของข้าวใหม่ทำให้เขาน้ำตาร่วงพรูลงไปในจานกลิ่นข้าวหอมๆผสมกับรสเค็มของน้ำตาเป็นรสชาติที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่เขาเคยลิ้มรสมาในชีวิตสมชายมองดูภาพนั้นด้วยแววตาที่ว่างเปล่าความโกรธแค้นที่เคยสั่งสมมานานดูเหมือนจะจางหายไปพร้อมกับควันข้าวที่ลอยหายไปในอากาศชาวบ้านเริ่มเดินเข้ามาล้อมวงมากขึ้นเรื่อยๆแสงแดดสุดท้ายของวันสาดส่องผิวกายของสมชายจนดูเป็นสีทองแดงกลิ่นฝุ่นตลบขึ้นมาเมื่อฝูงชนขยับกายเข้ามาใกล้เพื่อฟังความจริงที่สมศักดิ์กำลังจะพ่นออกมาจากปากที่เปื้อนคราบข้าวจำเนียนพี่สะใภ้คลานเข่าเข้ามาสมทบข้างสามีใบหน้าที่เคยหยิ่งยโสบัดนี้ซีดเผือดวันกระดาษฉันเป็นคนยุพี่เขาเองจะชายฉันอยากได้เงินไปซื้อทองไปอวดคนในเมืองเราหลอกนายว่าเอาไปกู้เงินแต่จริงๆเราเอาไปขายขาดให้คนกรุงเทพตั้งแต่วันแรกแล้วโฉนดนั่นมันไม่อยู่กับเราแล้วจ้ะเสียงฮือฮาดังขึ้นจากกลุ่มชาวบ้านกลิ่นไอความเกลียดชังที่เคยพุ่งเป้าไปที่สมชายบัดนี้ย้อนกลับไปหาคนลวงทั้งสองอย่างรุนแรงสมชายหลับตาลงช้าๆสัมผัสถึงลมเย็นที่พัดวูบผ่านหน้าป่าไผ่กลิ่นใบไผ่แห้งที่เสียดสีกันดังสะเหมือนเสียงประจานความโลภของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสมชายลุกขึ้นยืนบนแคร่ไม้ไผ่ความสูงของเขาทำให้เขาดูยิ่งใหญ่ขึ้นในสายตาของทุกคนกลิ่นหอมของรวงข้าวที่กองพเนินอยู่ข้างกระท่อมยังคงส่งกลิ่นเย้ายวนใจเขาไม่ได้ตะโกนด่าทอแต่คำพูดที่หลุดออกมาจากปากเขานั้นคมยิ่งกว่าใบข้าวที่บาดผิวหนังพี่อยากได้ข้าวไปกินพี่อยากได้ชีวิตเก่าคืนมาใช่ไหมได้ผมจะให้ข้าวพี่กินจนอิ่มจะให้เงินพี่ไปตั้งตัวใหม่แต่มีข้อแม้ข้อเดียวพี่ต้องไปพาคนกรุงเทพคนนั้นมาพบผม
ผมจะเอาเงินจากการขายข้าวทุ่งนี้ไปไถโฉนดบ้านคลองยางกลับคืนมาให้ตระกูลเรา สมศักดิ์เงยหน้าขึ้นด้วยความตกตะลึง กลิ่นเหล้าขาวที่เคยติดตามตัวเขา ดูเหมือนจะถูกฉล้างด้วยความเมตตาที่เขาไม่สมควรได้รับ สมชายยื่นมือไปจับไหล่พี่ชาย แรงบีบจากมือที่ทำงานหนักมาตลอดฤดูแล้งทำให้สมศักดิ์รู้ว่า น้องชายที่เขาเคยเรียกว่าไอ้โง่ บัดนี้แข็งแกร่งกว่าเขาในทุกด้าน ทั้งร่างกายและจิตใจ คืนนั้นในหมู่บ้านคลองยาง กลิ่นควันไฟจากการหุงข้าวสุกใหม่โชยไปทั่วทุกหลังคาเรือน สมชายตัดสินใจแจกจ่ายข้าวบางส่วนให้กับชาวบ้านที่ขัดสนที่สุด กลิ่นความสุขเริ่มเข้ามาแทนที่กลิ่นความแห้งแล้ง สมชายนั่งเงียบๆอยู่ริมบ่อน้ำลับใต้โคนต้นไผ่กลิ่นน้ำบาดาลที่เย็นฉ่ำโชยขึ้นมาลูบไล้ใบหน้าเขาที่เปื้อนฝุ่นมาทั้งวัน บ่อน้ำนี่มันลึกนัก ลึกพอๆกับใจคน แต่สุดท้ายน้ำที่ใสมันก็ต้องชนะโคลนตมใช่ไหมครับพ่อ เสียงกิ่งไผ่ไหวเอ็นตามลมดังเอียดอาดเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สมชายวักน้ำขึ้นมาล้างหน้ารสสัมผัสของน้ำที่บริสุทธิ์ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เขาไม่ได้รู้สึกเป็นฮีโร่แต่เขารู้สึกถึงภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความร่ำรวยไม่ได้ทำให้อัตราของเขาคองโต แต่มันทำให้เขารู้ค่าของหยดน้ำทุกหยดและเมล็ดข้าวทุกเมล็ด 1 สัปดาห์ต่อมา รถจี๊ปของเท่าแก่หงขับเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับชายชุดสากลจากกรุงเทพ กลิ่นกระดาษโฉนดเก่าๆที่ถูกเก็บในซองพลาสติก ถูกดึงออกมาวางบนโต๊ะไม้กลางหมู่บ้าน แสงแดดสะท้อนตราครุฑสีแดงเด่นชัด สมชายหยิบเงินที่ได้จากการขายข้าวพันเหลืองทองวางลงข้างๆโฉนดนั้นทีละปึกทีละปึก กลิ่นธนบัตรใหม่ๆตัดกับกลิ่นน้ำหมึกบนโฉนดเก่า ไม่นึกเลยว่าที่ดินแห้งแล้งขนาดนี้จะมีเด็กหนุ่มอย่างเธอหาเงินมาไถ่คืนได้ในเวลาแค่ปีเดียว ข้าวของเธอต้องเป็นข้าวเทวดาแน่ๆ สมชายรับซองโฉนดมาถือไว้ในมือ สัมผัสของกระดาษมันเรียบลื่นและหนักอึ้งไปด้วยประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษ เขามองไปที่สมศักดิ์ที่ยืนอยู่ไกลๆด้วยความละอายใจ สมชายชูโฉนดขึ้นเหนือหัว กลิ่นอายของชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินล้าน แต่คือการได้ศักดิ์ศรีของครอบครัวคืนมาสู่ผืนดินบ้านคลองยางอีกครั้ง กลิ่นกระดาษเก่าของโฉนดที่ดิน 20 ไร่ยังคงอวนอยู่ในมือของสมชายท่ามกลางวงล้อมของชาวบ้านที่เงียบกริบ สมศักดิ์เดินคอตกเข้ามาหาด้วยความละอายใจ กลิ่นสาบเหงื่อของคนพ่ายแพ้โชยมาจางๆ สมชายมองดูพี่ชายที่ผอมโซจนตาโหลซึ้งก่อนจะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาใช้มือที่หยาบกร้านค่อยๆ คลี่โฉนดออกแล้วมองไปที่สมศักดิ์พี่ศักดิ์ที่ดินนี่มันเป็นของบรรพบุรุษผมไถ่คืนมาเพื่อชื่อเสียงของพ่อแม่ผมจะไม่เอาไว้คนเดียวหรอกผมจะแบ่งให้พี่10 ไร่แต่มีข้อแม้ว่าพี่ต้องสาบานต่อหน้าศาลปู่ตาว่าจะทำนาด้วยหยาดเหงื่อตัวเองจะไม่ขายไม่จำนองและไม่หลอกลวงใครอีกสมศักดิ์สุดลงกราบเท้าสมชายกลิ่นดินลุกรังที่เปียกชุ่มด้วยน้ำตาของลูกผู้ชายที่สำนึกผิดมันรุนแรงจนชาวบ้านบางคนต้องเบื่อหน้าหนีสมชายประคองพี่ชายขึ้นมาสัมผัสของผิวหนังที่แห้งผากของทั้งคู่เชื่อมโยงกันด้วยสายเลือดที่ตัดไม่ขาดกลิ่นความแค้นที่เคยเผาไหม้หัวใจสมชายบัดนี้มอดดับลงเหลือเพียงกลิ่นอายของการเริ่มต้นใหม่ฤดูกาลผันผ่านไปกลิ่นฝนแรกของปีใหม่เริ่มโปรยปลายลงมาทักทายดินที่เคยแตกระแหงสมชายพาชาวบ้านขุดลอกคูคลองเชื่อมต่อจากบ่อน้ำลับใต้กอไผ่กลิ่นดินเปียกฝนผสมกับกลิ่นใบไผ่สดชื่นโชยไปทั่วหมู่บ้านบ่อน้ำลับที่เคยถูกแย่งชิงบัดนี้กลายเป็นบ่อส่วนรวมที่สมชายสอนให้ทุกคนรู้จักการกักเก็บและแบ่งปันจำไว้นะนาอาน้ำในบ่อนี้มันไม่ได้มาจากเทวดาแต่มันมาจากรากไผ่ที่ช่วยซับน้ำไว้ถ้าเราปลูกต้นไม้เราจะมีน้ำถ้าเรามีน้ำเราจะมีชีวิตเสียงจอบขุดดินดังฉึกฉึก
ผสานกับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นกลางสายฝนกลิ่นความสุขที่บริสุทธิ์กระจายไปในอากาศสมชายมองดูสมศักดิ์ที่บัดนี้จับคันไถด้วยตัวเองอย่างคล่องแคล่วแผ่นหลังของพี่ชายที่เคยงองุ้มด้วยความละโมบบัดนี้ยืดตรงด้วยความภาคภูมิใจในแรงงานของตนเองข้าวพันธุ์เหลืองทองไม่ได้เป็นแค่ข้าวของสมชายอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นข้าวประจำหมู่บ้านคลองยางกลิ่นหอมของรวงข้าวที่สุกปลั่งยามต้องลมหนาวปีต่อมามันรุนแรงและเย้ายวนกว่าเดิมสมชายยืนอยู่บนยอดคันนามองดูทุ่งนาสีทองสุดลูกหูลูกตาที่เขาและชาวบ้านช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวสมชายเอ๋ยมึงเห็นไหมความเงียบของมึงในวันนั้นมันเสียงดังกว่าคำด่าทอเป็นร้อยเท่ามึงไม่ได้ขุดแค่บ่อน้ำแต่มึงขุดเอาความเป็นคนในใจพี่ชายมึงคืนมาด้วยสมชายกราบลงที่อกของพระอาจารย์สัมผัสของผ้าเหลืองที่หยาบแต่ใจดีทำให้เขารู้สึกสงบอย่างที่สุดกลิ่นแดดยามบ่ายที่เผารวงข้าวส่งกลิ่นหอมเหมือนน้ำนมข้าวกระจายไปทั่วทุ่งปีนี้ไม่มีใครอดอยากอีกต่อไปเพราะทุกคนมีบ่อน้ำในใจที่สมชายเป็นคนสอนให้เริ่มขุด ตะวันจะลับขอบฟ้าสมชายนั่งอยู่ที่กระท่อมหลังเดิมที่บัดนี้ซ่อมแซมจนแข็งแรงกลิ่นควันไฟจากบ้านสมศักดิ์โชยมาพร้อมกับกลิ่นปลาทูทอดและแกงส้มดอกแคสมศักดิ์เดินถือปิ่นโตมาหาพร้อมกับจำเนียนทั้งคู่ดูสงบและมีความสุขอย่างที่เงินทองก็ซื้อไม่ได้สมศักดิ์ชายวันนี้พี่สะใภ้มึงเขาทำแกงของโปรดมึงมาให้กินด้วยกันนะน้องขอบใจมึงมากนะที่วันนั้นมึงไม่ทิ้งพี่เกือบจะตายไปกับความชั่วของตัวเองแล้วสมชายรับปิ่นโตมารสสัมผัสของโลหะที่อุ่นร้อนบอกถึงความใส่ใจข้างในเขาไม่ได้ตอบเป็นคำพูดแต่รอยยิ้มที่มุมปากและแววตาที่สดใสบอกทุกอย่างกลิ่นดอกโมกที่บานยามเย็นโชยมาตามลมเย็นๆหมู่บ้านคลองยางที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยบัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงเพลียงขวัญอ่อนที่ชาวบ้านร้องเล่นกันยามพักผ่อนเพราะความพ่ายแพ้ในวันนั้นคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสุดท้ายชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การแก้แค้นแต่คือการดึงคนที่รักกลับมาเดินในทางที่ถูกสมชายยืนมองทุ่งนาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแสงจะหมดลงกลิ่นดินกลิ่นข้าวและกลิ่นน้ำใจมันหลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียวในจิตวิญญาณของเขาอย่าดูถูกคนที่เงียบๆเพราะเขาอาจกำลังขุดบ่อน้ำลับอยู่ก็ได้และบ่อน้ำที่ลึกที่สุดไม่ใช่บ่อดินใต้ต้นไผ่หรอกครับแต่มันคือบ่อน้ำใจที่อยู่ลึกที่สุดในตัวเราทุกคนกลิ่นไอดินยามกลางคืนเริ่มโชยมาท้องฟ้ามืดมิดลงแต่กลับมีแสงดาวนับล้านดวงส่องประกายเหนือทุ่งนาบ้านคลองยางสมชายเดินกลับเข้ากระท่อมช้าๆเสียงฝีเท้าของเขาบนพื้นดินที่มั่นคงเป็นเสียงสุดท้ายที่ยืนยันว่าต่อให้แล้งเพียงใดหากใจไม่แล้งนามชีวิตย่อมงอกงามได้เสมอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของตำนานข้าวทองคำกับบ่อน้ำลับใต้กอไผ่ฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ